นตกมาพริกโคนก็ล่มนะคะต้องใส่ไม้ค้ำไว้นะคะว่าต้นนี้เป็นพริกปีนะคะพริกปีเป็นพริกปีค่ะจะมีหน่วยเด็กกินตลอดปีค่ะพี่น้องแต่ว่าต้นเพิ่งสูงแน่เมื่อคืนนี้ฝนตกลมแรงก็เลยล่มโคนเลยได้ใส่ไม้ค้ำไว้แบบนี้ค่ะมาสำรวจหลังจากฝนตกเมื่อคืนค่ะทักทายสวัสดีค่ะ